สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดอกบัวตูมรุ้ง7สีด้วยการทำริบบิ้นฐาน7ในรูปแบบใหม่ จะเป็นอย่างไรต้องลองทำดู ก่อนที่จะเข้าไปรับชม ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป อุปกรณ์มีดังนี้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2 สีขาว4เส้น ยาว72เซนติเมตร สีรุ้งอย่างละ1เส้น รวมเป็น7เส้น ยาว30เซนติเมตร ได้แก่สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้าให้ใช้ริบบิ้นตา TW สีน้ำเงิน และสีม่วง เหรียญ แหนบ กรรไกร เรามาเริ่มทำกันเลย ทำฐาน7โดยนำริบบิ้นสีขาว พับให้ห่างกัน3เซนติเมตร ให้ด้านยาวกว่าอยู่ด้านบน ริบบิ้นเส้นที่1นำริบบิ้นเส้นที่2มาคล้องเส้นที่1เส้นที่3คล้องเส้นที่2เส้นที่4สอดเข้าไปในเส้นที่1แล้วคล้องเส้นที่3แล้วดึงให้กระชับริบบิ้นเส้นที่1เราจะจับขึ้นมาทั้ง2เส้นแล้วพับทะแยงมุมส่วนริบบิ้นที่เหลือเราก็จะจับทีละเส้นเส้นที่2พับทะแยงมุมเส้นที่3พับทะแยงมุมเส้นที่4พับทะแยงมุมแล้วสอดล็อกริบบิ้นริบบิ้นเส้นที่1จะมี2เส้นคู่กันจับริบบิ้นคู่ที่1ขึ้นมาก่อนแล้วจับริบบิ้นเส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3จับริบบิ้นคู่ที่1วางลงจับเส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่2วางลงเส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่3วางลงเส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่4วางลงเส้นที่5สอดเข้าไปในช่องที่1เส้นที่6สอดเข้าไปในช่องที่1แล้วออกช่องที่2เส้นที่7สอดเข้าไปในช่องที่1ช่องที่2แล้วออกช่องที่3แล้วดันริบบิ้นเข้าหากันตรงกลางพลิกกลับด้านจับริบบิ้นเส้นที่1ก็คือที่มี2เส้นคู่กันจับริบบิ้นข้าม3เส้นเส้นที่2ข้าม3เส้นเส้นที่3ข้าม3เส้นเส้นที่4ข้าม3เส้นเส้นที่5สอดเข้าไปในช่องที่4เส้นที่6สอดเข้าไปในช่องที่4แล้วออกช่องที่5เส้นที่7สอดเข้าไปในช่องที่4ช่องที่5แล้วออกช่องที่6แล้วดึงให้กระชับพลิกกลับด้านสอดเก็บริบบิ้นโดยสอดผ่าน3ช่องทำให้ครบทั้ง7เส้น
ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญได้เลย แล้วดึงให้กระชับ จัดริบบิ้นให้เท่ากัน ทั้งด้านบนและด้านล่าง ตัดริบบิ้นที่ซ้อนกันอยู่ โดยตัดเส้นด้านในที่สั้นกว่า ตัดออก1 เส้น เราก็จะได้ริบบิ้นฐาน 7 คว่ำดอกลง แล้วนำริบบิ้นสีรุ้งก็คือสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงิน และสีม่วง สอดเข้าไปด้านล่าง โดยสอดผ่าน3 ช่อง แล้วเหลือปลายริบบิ้นไว้ ทำให้ครบทั้ง 7 เส้น จับริบบิ้นทั้ง2 เส้น พับไปด้านหลัง กดด้านซ้ายให้เป็นรอย แล้วพับมาด้านหน้า วนกลับไปด้านหลัง แล้วสอดริบบิ้นทีละเส้น สอดเส้นสีขาวเส้นที่สั้นกว่า แล้วค่อยสอดเส้นสีรุ้ง โดยเราจะสอดผ่าน1 ช่อง สอดจากด้านนอกเข้ามาด้านใน แล้วกดริบบิ้นด้านซ้ายให้เป็นรอยอีกครั้ง ทำเหมือนกันทั้ง 7 คู่
แล้วดึงให้กระชับสอดเก็บริบบิ้นสีขาวโดยพับริบบิ้นสีขาวมาด้านหน้าแล้วสอดเข้าไปใต้เส้นสีรุ้งโดยสอดผ่าน2ช่องทำเหมือนกันทั้ง7เส้นแล้วดึงให้กระชับจับริบบิ้นสีรุ้งเรียงซ้อนกันทั้งหมด7เส้นแล้วหมุนไปทางขวาให้ได้1รอบแล้วนับไปอีก3ช่องสอดลงไปในช่องที่3ใช้ริบบิ้นนำทางโดยสอดผ่าน3ช่องจับริบบิ้นเส้นที่1พับไปด้านหลังแล้วสอดผ่าน3ช่องริบบิ้นสีรุ้งจะออกมาใต้ริบบิ้นสีขาวแล้วดึงให้กระชับทำเหมือนกันทั้ง7เส้นจัดริบบิ้นให้เท่ากันโดยจัดให้เหมือนกับดอกบัวตูมสอดเก็บริบบิ้นสีรุ้งโดยสอดผ่าน3ช่องทำเหมือนกันทั้ง7เส้นเราจะดึงริบบิ้นสีรุ้งให้กระชับแล้วดึงริบบิ้นสีขาวให้กระชับเช่นเดียวกัน
แล้วตัดปลายริบบิ้นที่เหลือออกดอกบัวตูมรุ้ง7 สีในส่วนที่เป็นฐาน7เราจะใช้สีอะไรก็ได้ เช่น สีขาว สีชมพู หรือสีเหลือง ในส่วนที่เป็นสีรุ้ง7 สีให้เพื่อนๆใช้สีที่มีอยู่ โดยเรียงตามสีรุ้งให้ครบทั้ง7 สี เราสามารถทำเป็นตัวเปล่าได้ ใส่เหรียญทีหลังได้ถ้าเพื่อนๆชอบเหรียญโปรยทานลายใหม่ๆแบบนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ